วันนี้เราก็จะมาทำเทียนหอมกันเราซื้อเป็นเซตมานะก็คือพร้อมทำเลยเดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ก็จะมาต้มในส่วนของซอยแว็กนะคะตอนแรกเราใช้แก้วกระดาษมันขาดง่ายก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแก้วแบบนี้นะผสมสีลงไปแล้วนะต่อมาก็ผสมกลิ่นลงไปแล้วก็จะทิ้งไว้ให้เนื้อเทียนมันเซ็ตตัวแล้วค่อยเอามาเทลงแป้นพิมพ์นะอันนี้จะเป็นการวอร์มพิมพ์ให้อุ่นก่อนใช้ได้เป่าผมก็ได้ทิ้งไว้ประมาณ6 ชั่วโมงนะอันนี้เริ่มเสร็จตัวแล้วก็เอามาจิ้มฟันมาใส่นะเอาไว้ใส่เส้นเทียนไส้เทียนอันนี้เสร็จตัวแล้วนะหลังจากทิ้งไว้6 ชั่วโมงนำเทียนอีกส่วนหนึ่งไปเวฟเหมือนเดิมเลย
รอเทียนเซตตัวนะคะ แล้วก็มาตกแต่งได้เลย อันนี้เป็นท็อปปิ้งที่ทางร้านให้มานะคะ จะเป็นพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เพราะว่าเราเลือกกลิ่นเบอร์รี่ไปนะ หอมมากบอกเลย นี่จะเป็นเทียนในส่วนของคล้ายๆแบบวิปครีมทุกคน คือเราเทแล้วมันเละก็เลยเอาไม้จิ้มฟันมาปัดแต่ไม่ต้องห่วงอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวก็เอาท็อปปิ้งใส่ลงไปมันก็จะไม่ค่อยเละแล้วนี่ไงโปะไปเดี๋ยวมันก็สวย